สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ซ้อมมือกับไททันสปิเกอร์แมนไปเรียบร้อยแล้วนะให้มันมือหงิกกันไปข้างนึงเลยนะมาคราวนี้เราก็มาเจอกันแบบโหดๆกันอีกเช่นเคยนะกับไททันสปิเกอร์แมน 3.0 อีกแล้วนะครับกับเวอร์ชั่นที่ปรากฏตัวใน EP ที่80เลยนะงานนี้มาจุกๆเดือดๆต่อเนื่องต่อกันเป็นชุดคอมโบเลยนะไม่ให้เพื่อนๆได้พักผ่อนครับ ใครบ้าวาดได้ก็วาดครับใครดีใครได้นะครับจัดเลยนะครับใครวาดก่อนก็ได้ก่อนเก่งก่อนนะครับมาเรามาวาดไททันสปิเกอร์แมนกันดีกว่าครับโดยการขึ้นโครงนะนี่ผมจะขอขึ้นโครงก่อนเลยนะนี่ผมจะมาวาดตั้งท่ายอดนิยมเลยนะนี่เพราะว่าไททันสปิเกอร์แมน 3.0 นี่ตอนที่มันยืนตรงยืนตรงหน้าผาตรงนี้นี่แบบโอ้โหอลังการอย่างกับเทพเจ้านะครับนี่ขาก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆอาจจะดูไม่ออกนะแต่วาดโครงไปก่อนครับการมีโครงนี่จะทำให้เราแม่นในการวาดสัดส่วนขึ้นเยอะเลยนะโดยเฉพาะกับผมเลยนะ ผมนี่วาดไม่ค่อยถนัดนะก็เลยจะต้องมีโครงอันนี้คือนิ้วมือนะกำลังกำหมัดเลยเหมือนปะ นี่จัดไปครับหากเพื่อนๆได้วาดไททันสปิเกอร์แมน 3.0 เวอร์ชันแรกของผมไปนะเพื่อนๆจะต้องได้รับประสบการณ์ที่แบบช่ำชองแน่นอนครับเพราะว่าตัวนั้นนี่คือยังเดือดเหมือนกันนะเดือดจุกๆเลยถ้าเพื่อนๆวาดตัวแรกได้ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะว่าแต่จะไหวหรือเปล่าครับวาดมาเมื่อวานนี้วาดมาแล้วมาเจอวันนี้อีกนะครับ นี่สายลวงนี่คือไม่มีวันบ่นนะครับตอนนี้ผมก็กำลังคึกด้วยครับฉะนั้นมันก็เลยมาแบบอย่างนี้เลยนะครับจัดหนักต่อเนื่องครับมาตอนนี้เราก็ได้โครงมาแล้วเราก็ทำการวาดหัวของไททันสปีกเกอร์แมนเลยครับก็จะเป็นหัวลำโพงคล้ายๆเดิมอีกเช่นเคยนะนี่ขยายมาหน่อยนะถึงแม้ว่าเราจะสเก็ตแล้วมันรู้สึกว่ามันเล็กไปเราก็ขยายเพิ่มได้ขออย่างเดียวเพื่อนๆดูให้ออกนะแล้วก็พยายามวาดให้ตามไม่ทันผมให้ได้นะอย่าช้านะครับการที่เราจะเป็นมือโปรวาดรูปได้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเร็วนะครับถ้ายังวาดแบบช้าๆชืดๆเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างนี้นะมันจะตามไม่ทันเขานะต่อให้เราวาดสวยนะฉะนั้นการวาดที่เก่งก็ต้องตามมาด้วยกับความเร็วที่ไม่แพ้กันนะครับนี่อันนี้ก็พยายามวาดให้มันตรงๆหน่อยนะนี่เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวลำโพงเหมือนกันครับตรงนี้มันก็จะมีไฟตรงนี้หลอดขีดกลมๆครับโดยส่วนใหญ่หัวตรงลำโพงของมันก็จะเป็นกลมๆแล้วก็มีวงซ้อนกันอีกรอบนะถ้าเพื่อนๆได้ลองวาดไอคลิปที่แล้วนี้ไอ้นี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะแบบนี้เลยนี่ปึ๊บเป็นไงครับถ้าชอบไททันสปิเกอร์แมนก็ต้องวาดแม่งหลายรูปแบบนะ นี่ผมก็วาดมาจนเกือบจะเรียกว่าช่ำชองชำนาญก็ว่าได้นะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนปีกหมวกนะไอตัวที่แล้วมันเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลยไอตัวนี้ก็จะใส่หมวกคล้ายๆเหมือนหมวกในพลน่ะแม่งโคตรเฟี้ยวนี่ตัวนี้ก็เป็นตรงกลางนี่แบบนี้เลยเนี่ยมันจะเหมือนหมวกในพลครับอย่างเงี้ยหมวกตำรวจหมวกเบเล่อย่างเงี้ยจัดไปผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้มันตัวเดียวกับไททันสปิเกอร์แมนตัวเก่าๆที่เรารู้จักหรือเปล่านะเพราะตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมาเหนือไงไม่รู้นี่อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะมีลำโพงแบบตั้งวาดเป็นสี่เหลี่ยมตึกนะนี่ค่อยๆไปเป็นค่อยๆไปเป็นทีละสเต็ปนะถ้าเพื่อนๆวาดตัวที่แล้วได้ตัวนี้ก็ได้ยังพอมีหวังนะ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาแหลมๆหน่อยนี่ยื่นออกมาเป็นเสาอากาศหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะพยายามวาดให้มันตรงๆหน่อยนะของผมอาจจะบิดไปบ้างนะ เติมมุมจะได้ดูเป็นกล่อง
เติมลำโพงกลมๆนี่มี2ชั้นนะพยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะเนี่ยผมพยายามวาดให้กลมที่สุดแล้วการวาดทรงกลมเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะสำหรับผมอะเนี่ยขีดได้ยังไม่ค่อยกลมเลยเนี่ยพยายามเหลาไปครับแล้วนี่ก็กลมๆเล็กหน่อยเติมดีเทลจึ๊กพยายามเติมให้มันเยอะๆหน่อยนะจะได้เฟี้ยวมันจะอลังการหรือไม่ก็อยู่ที่ดีเทลเล็กๆน้อยๆปีกย่อยนะที่เราอยากจะเติมนะตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกด้านข้างมาใส่ไปตรงนี้โอเคเนี่ยวาดตามผมเลยนะไม่จะเป็นต้องสวยนะแต่ขอให้ลากขีดตามผมให้ได้เข้าใจนะครับตรงนี้เป็นมุมงี้มีเม็ดกลมๆหน่อยปุ๊บโอเคตรงไหนที่ผมลากเข้มๆก็เพื่อนๆก็กดตรงนั้นได้เลยนะตรงไหนที่ผมลากอ่อนๆเส้นอ่อนๆแปลว่าอันนั้นอาจจะเป็นเส้นสเก็ตได้นะนี่อันนี้ผมมั่นใจแล้วผมก็กดหนักทุกเส้นนี่พยายามวาดให้มันตรงๆนะเป็นเสาตรงๆตรงนี้ก็มีอีกเส้นหนึ่งอย่างนี้เป็นเสาอากาศนะนี่ตัดแหลมมาด้านล่างนี่คือมันจะยุบยับหน่อยนะตรงนี้เหมือนเป็นเสาเรดาร์หรือตัวสร้างแหล่งพลังงานก็ไม่รู้แบบประมาณว่าใครยิงตอร์ปิโดหรือจรวดอะไรใส่มันสามารถผลักให้มันเด้งเข้าไปหาคู่ต่อสู้ได้นะครับแบบเหมือนกับสะท้อนกลับเลยตัวนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องฟืบพยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะอันนี้ไม่ควรติดกันนะลืมไปเถิบมาหน่อยมันจะต้องเว้นช่องไฟนิดนึงนะครับไอ้ตรงลำโพงเนี่ยผมดันวาดสติดกันเลยนี่ไอ้ที่ผมเห็นผมวาดอยู่นี่คือวงกลมนะเพื่อนๆสามารถวาดที่ให้มันวงกลมติดกันได้นะของผมนี่อาจจะมีแบบไม่ได้วาดติดกันเท่าไหร่นะของผมนี่คือวาดคร่าวๆเดี๋ยวผมจะไปติดกันอีกทีนึงตอนที่ไปตัดเส้นนะถ้าเพื่อนๆยังไม่ตัดเส้นก็ทำแบบผมก็ได้นะแล้วค่อยไปตัดเส้นการล่างโค้งนี่ให้เรารู้เฉยๆนะว่าเราจะมีรายละเอียดดีเทลตรงนี้แบบนี้นะบางเส้นที่ผมลากอาจจะไม่ติดกันนะเพราะเป็นที่รู้กันว่าเดี๋ยวเราก็ไปติดกันอยู่ดีตอนที่เราตัดเส้นนะการวาดรูปทุกครั้งเราก็ควรจะฝึกตัดเส้นไปด้วยนะเพราะการตัดเส้นนี่คือการฝึกให้เรามีเส้นที่ค่อนข้างเนียบได้นะแต่ของผมตัดเส้นผมตัดไม่เนียบนะผมบอกตรงๆเลย เพราะว่าผมสายลวกนะสายลวกจะไปทำเส้นเนียบได้ยังไงครับถึงแม้จะทำได้นะแต่ไม่มีเวลาให้ทำนะฉะนั้นก็ต้องลวกไปครับ แต่บอกได้เลยการขีดเส้นลากเส้นตัดเนียบเนี่ยคือมันจะฝึกให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการลากเส้นนะเนี่ยพยายามตัดอย่างเงี้ยแล้วเวลาตัดเส้นก็ตัดให้มันหนาๆหน่อยก็ดีนะหรือจะไปหาปากกาตัดเส้นก็ได้นะแบบ 0.5 อะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีขีดเส้นเดียวไม่ต้องมานั่งใช้ปากกาหมึกแห้งสีดำตัดแล้วตัดอีกนะมันเหนื่อยแต่ผมชอบใช้หมึกดำปากกาปากกาหมึกแห้งหมึกสีดำนะเพราะว่าผมชอบลากหลายเส้นนะเพราะมันในอารมณ์ จริงๆมันเป็นเหมือนกับเป็นการฝึกเราตัดเส้นด้วยมันทำให้มือเรามันแบบเชี่ยวคือผมไม่ค่อยชอบวาดรูปแล้วแบบวาดแล้วสบายมืออะไรอย่างเงี้ย ผมชอบแบบมันลำบากชอบแบบฮาร์ดคอร์แบบยากๆพอมันยากๆแล้วแม่งมันดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เสริมไฟตรงคอหน่อยดีเทลบางดีเทลผมอาจจะลืมไปนะเพื่อนๆก็ไปดูไปเสริมเติมแต่งเอาเองได้นะบางอย่างผมก็เมคขึ้นมาเองนะเพราะว่าผมมั่วนะ
แต่แต่สายลวกอย่างผมนี่คือผมพยายามวาดให้มันคล้ายที่สุดเท่าที่จะคล้ายนะเท่าที่ผมจะตีความนะอันนี้ช่วงอกมันก็จะแบบบานๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มขัดนี่ลองกะดูก่อนครับเดี๋ยวไม่สวยก็ลบได้นะครับนี่ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเส้นผ่านะมันจะเป็นมีรังสีแกมมาอะไรเงี้ยแบบโอ้โหเฉิดฉายเลยเป็นทางเลยอ่ะตรงนี้เป็นเข็มขัดฟืบนี่ประมาณนี้โอเคจึกคือตัวมันจะปึกเลยอ่ะแบบจะว่าไงดีอ่ะคือช่วงอกอ่ะมันจะใหญ่มากเลยแล้วก็เอวก็จะคลอดตรงนี้ก็เหมือนกับมีบ่านะกลมๆลองวาดดูนะกลมๆปุ๊บเหมือนเป็นหัวน็อตเลยอ่ะไม่รู้เรียกว่าอะไรดีปึ๊บมันมีอยู่2ชั้นเองนะพอดีผมอาจจะลากแล้วรู้สึกไม่พอใจก็เลยลากเส้นใหม่นะพยายามดูให้ออกนะแต่เพื่อนคนไหนดูผมบ่อยๆก็น่าจะเข้าใจวิธีการลากของผมไปแล้วนะผมพยายามลากให้ได้แค่ไม่กี่เส้นนะไม่อยากลากเยอะนะเดี๋ยวจะสับสนกันนะแต่ถ้าผมลากเยอะมากเดี๋ยวผมจะลบออกจะได้ดูง่ายนะเนี่ยประมาณเนี้ยผมพยายามวาดให้มันกลมนะจริงๆมันต้องกลมนะ แบบไม่ต้องกลมก็ได้โค้งๆเป็นวงรีอะไรเงี้ยนี่ผมมันยังไม่ค่อยรีเท่าไหร่ช่างมันครับเติมให้ชัดหน่อยตรงนี้คือหน้าเนี่ยมันเริ่มเลือนละตรงนี้เป็นช่วงปกคอเสื้อนะตรงนี้ก็เป็นแถบรังสีจะเรียกว่าอะไรอะแถบรังสีแกมมาจัดไปมันจะเป็นคล้ายๆเป็นขีดกากบาทเลยอะโอเคนี่เหมือนเม็ดกระดุมใช่เม็ดกระดุมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าเป็นเม็ดกระดุม เพราะว่าชุดมันรู้สึกเหมือนเป็นชุดในพลเลยอะแบบประมาณว่ากลัวตัวเป้งมาแล้วนี่เติมดีเทลหน่อยแบบมีรองไฟเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าลองแต่งเติมตามที่เราคิดก็ได้นะเพราะว่ายังไงสายลวกคือเราวาดไม่เหมือนอยู่แล้วเราไม่เน้นวาดเหมือนนะครับเราเน้นวาดคล้ายๆเราก็อาจจะใช้ไอเดียของตัวเองดัดแปลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะเพื่อให้สะดวกกับการวาดหรือความระห่ำในตัวเองนะ อย่างเช่นเราวาดแล้วเราอยากจะให้มันทรงพลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแต่งเติมได้นะอะไรที่มันดูจืดๆในสายตาเรานะเรารู้สึกว่าถ้ามันเพิ่มตรงนี้แล้วมันทรงพลังเราก็เพิ่มเลยนะเพราะเราเป็นคนวาดนะครับเราไม่ได้เป็นคนชมนะฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่มแล้วก็เพิ่มได้เลยนะไม่ต้องไปฟังใครหรืออะไรนะตามใจเราเลยนะเพราะเราคือผู้สร้างนะ เราคือผู้สร้างผลงานเราคือคนวาดนะฉะนั้นวาดตามดั่งใจคิดนะครับการที่เราวาดตามใจตัวเองคิดได้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างสรรค์นะมันทำให้หัวเราเนี่ยลื่นปื๊ดไบรท์ตลอดเวลานะครับไม่มีการติดขัดนะโอ้โหยิ่งถ้าเราได้มีประสบการณ์ในการวาดหลากหลายวาดเยอะๆนะโอ้โหบอกเลยนะไอเดียนี่พุ่งกระฉูดอะมีกระตูดเลยแบบออกมาปรี๊ดเลยอะ ไม่รู้จะหาคำยังไงอ่ะเราไม่ต้องมานั่งรอแรงบันดาลใจตลอดเวลานะคือมันไม่จำเป็นเลยนะนี่อย่างผมนี่ก็ปรี๊ดตลอดเวลาเลยนะวาดอะไรแล้วคือก็ต่อเนื่องมาเลยนะตอนนี้ผมกำลังบ้าไททันสปีกเกอร์แมน 3.0 อยู่ก็เอาให้มันปรี๊ดเอาให้สุดนะเอาให้มันมือหงิกนะมือหงิกแล้วค่อยพักอะไรเงี้ย ไม่ต้องซีเรียสนะวาดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะแต่ถ้าหากวาดเยอะก็ได้เปรียบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อ่านี่ใส่ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่วาดรูปไม่ค่อยเก่งเหมือนหลายคนบางคนอะไรอย่างนี้นะแต่เรื่องความชำนาญในการวาดนี่ผมก็บอกได้เลยว่าไม่แพ้ใครนะแล้วยิ่งการบ้าวาดการ์ตูนนี่บอกได้เลยว่าผมก็ยืนหนึ่งนะ กล้าพูดว่ายืนหนึ่งนะเพราะว่าผมเป็นคนที่วาดรูปแล้วไม่ค่อยจะเบื่อเท่าไหร่อ่ะนะคือแทบจะเรียกว่าวาดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นเกราะนะเกราะขาจัดไปนี่เพราะการวาดรูปนี้เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรด่ะคือมันวาดยากอ่ะจะวาดยากดีไหมเนี่ยคือมันยากแล้วมันท้าทายกว่าการเล่นเกมนะเล่นเกมนี่เล่นแป๊บๆนี่ก็เคลียร์แล้วอะไรเงี้ยแต่วาดรูปนี่คือไม่ค่อยจะเคลียร์นะเพราะว่ามันมีภาพใหม่ๆมาตลอดเวลามันก็เลยเพลินตลอดเลยนะครับการวาดรูปมันก็เลยสนุกตลอดนะโอ้โหแล้วยิ่งมาเจอเรื่องที่เราชอบด้วยนะยิ่งทำให้เราบ้านะพอเรามันบ้ามันก็แบบมันก็ต่อเนื่องอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะคนที่ชอบวาดรูปมันจะเข้าใจนะแต่คนที่กำลังเพิ่งเริ่มหรือยังไม่มีสมาธิมากพอที่จะวาดรูปได้นานๆนี้อาจจะเข้าถึงยากนะเพราะการวาดรูปถ้าใครวาดไม่เป็นนี่ถือว่าโคตรน่าเบื่อมันแบบอะไรวาดขีดๆน่าเบื่ออะไรเงี้ยเนี่ยดูดิเห็นปะผมวาดแล้วแม่งขาไม่เท่ากันอะ รู้สึกมันไม่สวยเพื่อนๆอาจจะเห็นตรงขานะแต่ผมเห็นภาพรวมนะพอผมเห็นภาพรวมแล้วรู้สึกว่าไอ้ขาข้างนี้มันควรจะยาวผมก็วาดให้มันยาวขึ้นนะเนี่ยเพราะตอนสเก็ตนี่ผมก็สเก็ตมั่วๆไปก่อนนะแต่พอมาดูรูปร่างที่ออกมาแล้วมันไม่โดนใจมันก็เพิ่มได้เลยนะนี่คือความสนุกของการวาดรูปนะนี่ดูดินี่คือเส้นโค้งนะนี่พอดีผมโค้งไม่สวยก็โค้งใหม่นะโค้งใหม่ก็ยังไม่สวยนะเพราะเส้นทับไปทับมาแต่เข้าใจว่ามันมีอยู่เส้นเดียวเพราะผมเห็นแล้วพอผมเห็นแล้วปุ๊บก็ไปต่อเลยนะเพื่อนๆก็เห็นว่าเป็นเส้นเดียวให้ได้นะครับพยายามให้ชินนะเพราะว่าพอเวลาเพื่อนๆชำนาญเพื่อนๆก็จะเป็นแบบเหมือนผมแหละแล้วยิ่งดูผมวาดบ่อยๆเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับเนี่ยบางทีผมลากพลาดก็ลากใหม่เพราะว่าขี้เกียจใช้ยังลบนะเนี่ยต้องมานั่งลบอย่างเงี้ยบางทีก็ขี้เกียจเนี่ยเนี่ยมันจะชัดๆแบบนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นขางเกงหัวเข่ามันก็จะเหมือนเป็นไอตัวที่ป้องกันเซฟเข่านะเป็นผ้ารัดเหมือนผ้ารัดเลยนี่วาดให้มันมีองค์หน่อยเท้าด้านล่างแล้วมันก็จะมีวงแหวนเทนลิงนี่จืดเป็นวงแหวนเลยนะ2 วงพยายามวาดให้มันโค้งๆขนานกันนะเป็นแบบดาวเสาร์เลยนี่ปอกขาแล้วก็ขามันจะยกเหมือนหยิบหน้าผานิดนึงอะนะเดี๋ยวคือไม่ต้องไปวาดสวยนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนดาบที่ผมกำลังจะวาดดาบนะสเก็ตดาบผมมันทับขาว่ะเดี๋ยวเล็งไปเล็งมาคงได้ลบขาเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวดูก่อนว่าองศาดาบของผมมันมาตรงนี้ป่ะตอนนี้ก็จัดไปก่อนวงแหวนฟืบโอเครู้สึกมันเอียงไปป่ะเนี่ยโคตรเอียงเลยประมาณนี้แหละแล้วก็เท้านี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอาจจะดูเหมือนมันมีหลายเส้นนะแต่เส้นสเก็ตที่เราจะใช้งานมีอยู่แค่เส้นเดียวนะพยายามหาดูในนั้นนะ นี่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบวาดแล้วปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นแล้วปุ๊บอยู่เส้นเดียวแล้วก็สวยๆไม่ใช่นะผมมันจะเป็นพวกเส้นลกแบบเนี้ยคือมันได้ฟีลอะเพื่อนๆสังเกตมาเวลาเราวาดเนี่ยหลายๆเส้นแล้วมันอยู่แล้วมันดูแล้วมันได้เขาเรียกว่าอะไรได้ฟีลลิ่งทรงพลังอะเส้นมันเหมือนกับหลายเส้นแล้วทับกันแล้วรู้สึกเฮ้ยทำไมมันมีพลังอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเส้นเดียวนะเนี่ยแบบเนี้ยดูดิโอ้โหดูแค่ยืนนะเห็นป่ะตอนนี้ผมได้ขาแล้ว
แล้วเวลายืนแล้วมันโคตรจะสง่าเลยอ่ะเนี่ยมันทรงพลังมากเนี่ยวาดไปวาดมาขนผมยังลุกเลยอ่ะโคตรเท่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนวงแหวนนะวงแหวนหรือหลอดไฟวะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วตรงนี้จะเป็นช่วงเกาะแขนท่อนล่างเดี๋ยวนะขอขึ้นมาก่อนมีเกาะเป็นชั้นๆมาเดี๋ยวเราวาดนิ้วมือคือไอ้ตรงมือข้างขวาเนี่ยมันเหมือนกับมันติดปืนนะปืนยาวนี่อันนี้วาดนิ้วครับนี่ค่อยๆวาดทีละนิ้วกำลังกำเลยนะนี่วาดท่านี้คือแบบโคตรโหดอ่ะโคตรทรงพลังนิ้วใหญ่ๆเฮ้ยแม่งไม่สวยเดี๋ยวพยายามเติมดีเทลนะดีเทลเกาะเดี๋ยวเอามาคือรู้สึกมันไม่ได้ฟิลอันนี้เล็กลงมานิดนึงอีกชั้นหนึ่งก็ขึ้นไปจะได้เห็น3ชั้นแบบเท่เดี๋ยวนะอุ้งมันแปลกๆว่ะเดี๋ยว ที่วาดอยู่นี่คือผมแทบไม่ได้เล็งนะผมใช้สัญชาตญาณอาจจะมีผิดพลาดได้อาจจะมีผิดพลาดไม่ใช่ดิมันต้องผิดพลาดอ่ะโอ้โหเอาไปเลยครับอย่างนี้เดี๋ยวมาวาดตรงนี้ก่อนวาดตึกมันจะมีตึกตรงด้านหลังหัวไหล่เรานะนี่ล่างโครงมาก่อนเป็นโครงตึกสี่เหลี่ยมเป็นกล่องเลยนะนี่มีมุมแบบนี้เนี่ยประมาณนี้ก็เป็นลำโพงตั้งตรงนะมีกรอบหน่อยแล้วก็ลำโพงปึ๊บกลมๆพยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะบางอันที่ผมขีดไม่จำเป็นต้องเรียนแบบนะเพราะว่ามันเป็นการวาดแบบลวกนะ อันนี้คือวาดให้รู้ว่ามันกลมนะครับกลมแล้วก็เต็มสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเนี่ยกลมใหญ่ๆเห็นไหมประมาณนี้จะเป็นลำโพงมีอยู่2เส้นเท่านั้นนะครับเส้นนอกกับเส้นในแล้วตรงนี้เป็นดีเทลด้านข้างของลำโพงไม่โดนว่ะมาเดี๋ยววาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างในประมาณนี้แล้วก็มีเสาปล่อยสัญญาณปล่อยเรดาร์ปล่อยพลังขึ้นพลังอะไรพวกนี้มั้งมันยั่วเยี้ยไปหมดเลยอย่างเงี้ยมีเสามีท่อเป็นเส้นอีกชั้นหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คล้ายๆกันปึ๊บนี่เราก็พยายามฝึกวาดดีเทลนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นดีเทลนะรายละเอียดปลีกย่อยถ้าวาดให้มันเนียบๆก็ตั้งใจวาดนะค่อยๆวาดแล้วให้มันตรงกันเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วแล้วมันจะสวยนะอันนั้นจะเพิ่มความเนียบอันนี้คือผมเติมดีเทลแบบลวกนะย้ำเลยนะการวาดนี้คือการวาดแบบลวกนะครับเนี่ยมันลวก ข้อดีของการลวกคือมันเร็วนะ
พอมันเร็วเราจะได้วาดตัวใหม่ครับผมไม่ค่อยทนกับการวาดตัวเดิมเป็นเวลานานๆได้นะหรือวาดแบบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างเดิมเงี้ยเช่นวาดทรงกลมก็ทรงกลมอย่างเงี้ยมาเป็นชั่วโมงเงี้ยผมไม่ไหวนะครับ ของผมนี่ประเภทวาดตัวนี้จบก็เปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะมันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะเพราะว่าการแบบย้ำคิดย้ำทำนี่เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำแบบนั้นนะเพราะว่ามันทำให้เกิดความเครียดอ่ะมันทำให้สมองเราเครียดโดยใช่เหตุนะครับการย้ำคิดย้ำทำเนี่ยบางคนอาจจะชอบทรมานตัวเองนะแต่ส่วนผมไม่ใช่นะผมเป็นประเภทที่แบบวาดเสร็จสวยไม่สวยช่างหัวมันกูวาดตัวใหม่แล้วครับอะไรประมาณเนี้ย คือต่อให้ผมตั้งใจวาดตัวนี้สวยแค่ไหนนะวันพรุ่งนี้ถ้าผมวาดตัวเดิมซ้ำนะผมจะวาดสวยกว่าเมื่อวานอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องปกตินะต่อให้ผมจะเล็มดีแค่ไหนอ่ะเนียบแค่ไหนนะพอวันพรุ่งนี้อ่ะผมก็จะวาดได้สวยกว่าวันนี้เสมอนะมันจะเป็นแบบนี้เลยฮะหลักการวาดรูปฉะนั้นหลักคิดของการวาดสายลวดก็คือมึงก็วาดไปเหอะขอให้ได้วาดอ่ะพอวาดไปวาดมาเดี๋ยวชำนาญสักวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเรามาวาดใหม่นะมันจะดูดีกว่าภาพเดิมนะถ้าเรายังมีภาพเดิมอยู่นะมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราเปลี่ยนทัศนคติไปเรื่อยๆอ่ะคือสังเกตว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาวาดแล้วลายเส้นของตัวเองมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เพราะว่าเราวิวัฒนาการตลอดเวลาครับยิ่งเรารู้สึกว่าอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยแล้วเราก็มาประยุกต์เป็นของตัวเองเส้นมันก็เลยเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะฉะนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆนี่ลองวาดแบบลวกๆไปนะเร็วๆลวกๆวาดให้คล้ายที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าลวกแบบว่าดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะอย่างนี้คือมันมั่วนะมันรั่วแล้ว มันไม่ใช่ลวกนะมันรั่ว นี่อันนี้ก็คือปืนนะปืนที่มันติดอยู่กับแขนของไททันสปิกเกอร์แมน 3.0 นะแต่ว่าโอ้โหผมดันวาดตัวใหญ่แล้วปืนมันไม่ไหวว่ะจริงๆปืนนี่ผมกะจะวาดให้มันยาวๆนะผมชอบที่แบบยาวแล้วก็ใหญ่นะแต่เนื่องจากว่าที่มันไม่พอว่ะ เนี่ยบางส่วนของขาปืนด้ามปืนมันทะลุกรอบไปแล้วก็ตามมีตามเกิดครับนี่มันสุดแค่นี้แล้วการที่เราจะวาดละเอียดได้เราต้องวาดตัวใหญ่ๆนะเราจะมาวาดตัวกระจิ๋วหลิวอะไรเงี้ยตัวเล็กๆตัวครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4 อย่างเงี้ยมันไม่ได้อะอันนี้มันไม่ได้ฝึกรายละเอียดนะเนี่ยฝึกรายละเอียดต้องแบบผมนี่ครับวาดตัวเบลอให้มันเต็ม A4 ไงแต่ข้อเสียก็คือพอมันวาดตัวใหญ่แล้วมันชอบทะลัก A4 อย่างเงี้ยแหละครับก็พยายามกะระยะให้ดีๆนะพอดีผมมองไม่ออกไงวาดแล้วก็วาดเลยนะขี้เกียจวาดซ้ำนะครับจัดแล้วก็คือจัดเลยผิดก็คือผิดเลยนะเอาไว้ปรับปรุงในคราวหน้าเลยนะไม่ต้องกลัวนะว่าผมจะวาดไททันสปิกเกอร์แมน 3.0 แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆชอบเยอะชอบดูเยอะผมวาดเป็นตับยังได้เลยนะเพราะว่าการวาดรูปของผมบอกแล้วว่าผมที่แทบจะไม่มีคำว่าเบื่อนะเราวาดได้เรื่อยๆนี่ผมชอบวาดเนี่ยเป็นทรงขึ้นโครงก่อนนะหลักสำคัญในการวาดรูปนี่คือถ้าเพื่อนๆขึ้นโครงเป็นนะอะไรมันก็ง่ายนะครับพยายามมองให้เป็นรูปลักษณะทรงเลขาคณิตให้ได้อะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงกลมอะไรเงี้ยทรงกระบอกวงรีอะไรเงี้ยถ้ามองได้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับจากนั้นก็มองเห็นภาพเป็น3มิติมีความลึกโผล่เข้ามาก็จะยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะแล้วเราก็ไปเริ่มจดจำดีเทลรายละเอียดต่างๆเนี่ยจดจำดีเทลว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีดีเทลอะไรบ้างหลักๆเด่นๆคืออะไรเนี่ยก็เด่นๆก็ไอ้กลมๆเนี่ยเลยครับเนี่ยเด่นๆจำเอาไว้เนี่ยนะพอมาวาดคราวต่อไปนะคือสมองเรามันจะชินแล้วเราก็จะวาดได้ลื่นปลื้ดเนี่ยผมก็ลื่นปลื้ดไอ้คำว่าลื่นปลื้ดนี่ไม่เกี่ยวกับการเนียนนะลื่นปลื้ดหมายถึงเราวาดสเก็ตได้เลยอ่ะแต่เนียนๆนี่ก็คือวาดทรงกลมให้มันเนียนๆไอ้นั้นมันแต่งได้นะครับอันนี้มันแล้วแต่เราเลยนะว่าเราจะให้มันดีเทลความละเอียดมันระดับเนียบขนาดไหนนะของผมก็คือเว้นระยะว่าแค่แบบธรรมดานะแบบกลางๆออกล่างๆอ่ะ
เพราะว่าเราอย่าไปตั้งใจมากไปนะเพราะว่าการที่เราตั้งใจมากเกินไปอ่ะมันทำให้เราเลอร์ได้ง่ายแล้วก็ไฟดับเร็วนะครับเพราะว่ามันใช้ความตั้งใจที่เยอะเกินไปเราควรจะฝึกวาดรูปหลายๆรูปให้มันเป็นสัญชาตญาณมากกว่านะพอมันเป็นสัญชาตญาณแล้วเราจะแทบไม่เหนื่อยในการวาดรูปแต่ละครั้งนะเนี่ยเห็นผมวาดอย่างนี้นี่คือผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะผมรู้สึกกำลังติดพันอะเหมือนกำลังเล่นโลบ็อกแล้วก็ลืมวันลืมคืนนะ ประมาณนั้นเลยนะเนี่ยผมแค่ดูเส้นตัวเองลากเนี่ยปึ๊บเนี่ยเบี้ยวบ้างไม่เบี้ยวบ้างก็แล้วแต่อารมณ์นะแล้วแต่ดวงมันก็เพลินแล้วอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยหากใครวาดรูปแล้วรู้สึกลืมวันลืมคืนนะผมบอกเลยนะอันนั้นคือการที่เพื่อนๆได้สามารถเข้าถึงสมาธินะสมาธิก็คือการที่เราทำอะไรบางสิ่งแล้วเราลืมวันลืมคืนอ่ะลืมเวลาไปอ่ะเผลอแป๊บเดียวตื่นมาวาดรูปตอนเช้าแล้วอยู่ดีๆพอวาดเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมมันดึกแล้ววะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเราเข้าสมาธิเหมือนเราเข้าฌานไปแล้วอ่ะเนี่ยคือการมีสมาธินะสมาธิไม่ใช่ว่านั่งขัดสมาธิแล้วหลับตานะไอ้นั้นมันง่วงนอนนะนั่งทีไรง่วงนอนทุกทีนะไอ้นั้นไม่ใช่สมาธินะสมาธิคือการที่เราทำบางสิ่งแล้วเราลืมวันลืมคืนอ่ะมันแปลว่าเรามุ่งกับสิ่งนั้นมากนะจนทำให้เราแบบหมดเวลาไปวันหนึ่งอย่างรวดเร็วอ่ะนั่นแหละคือสมาธินะครับพอเรามีสมาธิอย่างบ่อยๆอย่างนี้บ่อยๆมันทำให้เราเกิดปัญญานะปัญญาที่เราจะคิดว่าเราจะวาดรูปยังไงให้มันเฟี้ยวให้มันทรงพลังอะไรเงี้ยมันจะคิดอยู่ตลอดเวลานะและที่สำคัญคือการวาดรูปก็คล้ายๆกันเหมือนการนั่งสมาธินะเพราะว่ามันวาดแล้วมันเหมือนจิตมันดำดิ่งอ่ะมันทำให้เราแบบนั่งคุ้นคิดว่าเราจะวาดยังไงไปต่อยังไงแล้วมันสนุกอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงดี เพราะว่าบางคนถ้าวาดแล้วไม่เข้าถึงตรงนี้มันจะกลายเป็นความน่าเบื่อนะมันจะเหมือนกับนั่งสมาธิอ่ะนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยพอนั่งเฉยๆแล้วมันจะสนุกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากใครนั่งสมาธิแล้วสนุกได้เพลินได้แล้วจิตสงบนะก็จะแทบจะเรียกว่าไปนิพพานได้เลยนะเพราะมันก็จะมีปัญญาอะไรต่างๆเกิดขึ้นมานะครับวาดรูปก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าคนวาดรูปเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งละคนที่วาดรูปเป็นอ่ะคารมคมคายนี่คือจัดจ้านมากครับ แล้วฝีไม้ลายมือแต่ละคนนี่คือไม่ธรรมดานะเพราะเขามีสมาธินะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดาบนะนี่ผมก็เติมดาบให้เลยนะผมว่าเพื่อนๆต้องชอบดาบแน่ครับมาเดี๋ยวมาดูดาบนี่คือดาบผมก็ดีเทลก็ใส่ไปแบบอยากจะใส่อ่ะ เพื่อให้มันเกิดความทรงพลังนะดีเป็นไงนี่เป็นแค่ตัวดาบมันนะดาบผมอาจจะเบี้ยวไปหน่อยนะเดี๋ยวค่อยไปปรับตอนหลังนะเพราะผมนั่งไม่ถนัดนะผมนั่งตัวเอียงอยู่นะครับมันเลยอาจจะมีบางอย่างที่เบี้ยวไปนะแล้วผมไม่ได้เล็งด้วยเนี่ยผมพยายามลากเส้นบางๆเพื่อให้รู้สึกว่ามันตรงหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ดาบมันก็หนาๆเลยนะเป็นเลเซอร์ฟาบทับขาจริงด้วย เดี๋ยวต้องลบขาออกลบเท้าออกไปเนี่ยนี่พื้นนะครับพื้นดูดิโหเดือดเติมแพ็คหลังก่อนมันจะมีแพ็คหลังเป็นรัศมีนะหลังๆมันต้องมีรัศมีตรงนี้มันเหมือนกับพระเจ้าเลยเนี่ยนี่มีแบ็คแพ็คหลังติดนะวาดเครื่องกลไปประมาณนี้ง่ายๆชิวๆเป็นไงโอ้ยเกือบลืมครับมันต้องมีเกาะแขนตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขอวาดเกาะแขนก่อนปึ๊บนี่สวมปอกแขนเอาไงดีวะนี่ปึ๊บติดตรงนี้โอเคประมาณนี้แหละได้อยู่เป็นไงสปีกเกอร์แมนไททันสปีกเกอร์แมน 3.0 เวอร์ชันสกายโอ้โหโคตรอลังไททันสปีกเกอร์แมนระบายสาดแสงเยลโล่ให้อลังการงานสร้างและเลงเชสตัดเอาให้มือหงิกกันไปข้างหนึ่งเลยเพื่อเพิ่มความสะใจมือยังชาไม่พอนิ้วยังไม่สั่นละลิก
จัดเอเมโลลงไปโอ้โหดูสีมันดิโคตรดิบเถื่อนพ่นพลังแสงสังหารจัดเวอร์มิเลียนละเลงทับอีกชั้นอย่างทรงพลังถมไลเลสรั่วไม่รั่วช่างหัวมันใส่ให้ยับอย่างโหดอะละเลงไวโอเลตให้จัดจ้านสีผสมกันจนเน่าก็จะยิ่งมีมิติ 3D ทะลุจอจับให้มั่นปาสีดำให้เต็มที่จะตุยกันไปข้างก็ให้มันรู้ไปโอ้โหนิ้วตูเป็นร่องเลยว่ะไททันสปีกเกอร์แมน 3.0 โคตรเฟี้ยวเงาะเพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย